Ramadan. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Ramadan นะครับ รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับความสุข ความเจริญ และความสงบสุข ในวันรอมฎอน นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการละหมาดนะครับ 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 ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการละ
Bye.